ครับวันนี้เราจะมารีวิวมีด 3A จากมาเลฝั่งมาเลครับซื้อมาใช้งานได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับดูด้านในครับมันก็เป็นอินเนบแถวคนใต้เนี่ยครับอินเนบส่วนของเขตนราธิวาสนะครับคมครับฟันไม้แข็งได้ครับเป็นอินเนบตอง A ครับสังเกตซองก็จะมาประมาณนี้นะครับราคาอยู่ที่300ต้นๆครับจะมีโลโก้นะครับ 3A สามารถฟันไม้แข็งนะครับส่วนมากที่นี่จะพาเข้าสวนยางครับเป็นมีดพกมีดเหน็บมัดติดกับเอวครับเข้าสวนยางตัดยางตอนเช้าครับคมและใช้นานเกินคุ้มครับราคา300ต้นๆครับจะมีที่เห็นอยู่นี่มีอยู่ 2-3 ไซส์ครับจะมีเล็กกว่านี้นิดนึงครับประมาณนี้ครับราคาประมาณ250ครับใหญ่ขึ้นไว้นิดนึงครับประมาณนี้ครับด้ามก็จะประมาณนี้นะครับมีน็อตหมุนครับตรงท้ายนี้กันการแบบว่าหลุดครับด้ามหลุดอะไรประมาณนี้ครับความคมครับแบบรับทีนึงก็ใช้ได้นานครับคมมากความแข็งแรงครับนี่ครับไม้ค่อนข้างแข็งครับดูนะครับโอ้โหครับดูครับไม้แข็งเราฟันสบายครับสบายบ้างปวดแขนนิดฟันเป็น10 ปีแล้วแข็งครับถ้ายินนี้เขาไม่เอาข้าวมาให้นะพรุ่งนี้เช้าแม่งมีข้าวหม้อเดียวนะครับเราจะดูไม้ไผ่แห้งด้วยครับเราก็จะไปดูไม้ไผ่แห้งด้วยครับโปรยังดีอยู่ครับคมยังดีครับไม้ไผ่แห้งครับไม่ใช่ครับฟันเลยครับฟันโชว์เลยครับความหนานะครับเขาบอกว่าไม้ไผ่แห้งอันนี้หนามากเลยครับเดี๋ยวฟันเอาข้าวเลยถูกแล้วครับเอาลง YouTube เลยต้องยอดไหลเนี่ยนิ้วขาดเนี่ยเอาข้าวหมดเลยโอ้หนาครับไม้ไผ่ตรงโคนมานะครับสบายครับเป็นไงล่ะครับพูดถึงยอดเลยครับไม่บอกแล้วยืนมองนี่ครับความหนาของไม้ไผ่ครับดูมีดครับยังสวยงามเหมือนเดิมเลยครับชื่อมันว่าตอง A ครับสุดยอดครับสุดยอดครับคือมีดนี้มาจากฝั่งมาเลนะครับปอกของดีครับของดีใช้คุ้มครับกว่าจะคมก็ยังอยู่ครับใครๆก็รู้ว่าไม่ไผ่แห้งและหนาขนาดนี้ก็ถ้ามีดไม่ดีจริงก็ฟันไม่เข้าครับฝากด้วยนะครับสนใจมีดแข็งขนาดเหมาะมือครับเน็บเอวได้ไหมปอกที่ให้มานี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ว่าสามารถเนี่ยครับชาวสวนที่นี่สวนยางที่นี่เขาจะใช้มัดใส่เอวเข้าไปตัดยางทุกเช้าครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับกด Subscribe ขอบคุณครับ